โอ้ทำไมอ่ะเป็นไรไปทำพันธุ์ครับเนี่ยขายได้เท่าไหร่ครับเรียนเท่าไหร่ครับโอ้ได้ตัวสวยนะข้าวสวยนะข้าวลุงอันนี้ไว้ทำพันธุ์เนาะโอ้ขายแล้วเศษบัตร80เหลือไว้ทำพันธุ์ไม่จำนำเหรอลุงแกงปลาเอาไว้ข้าวหนักอ๋อข้าวหนักยังมีข้าวหนักอยู่เนาะอ๋อ โอ้วิ่งตามมา2 กิโลเลยมันเนี่ยไอตัวเนี้ยมันวิ่งตามมาดูดิโอ้ตามมาทำไมฮะวิ่งตามน้องพลอยมาดูดิวิ่งตามน้องพลอยมาหน่อยน้องพลอยมันรถผมวิ่งตามมา3 กิโลแล้วผมวิ่งตามมาตามมาวันนี้พลอยไอ้ตันตามมาลูกดิ้นห้อยมาแล้วเนี่ยวิ่งตามมาดูบรรยากาศทุ่งนาอำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผมบรรยากาศเนาะตากข้าวกันตากข้าวเนาะข้าวเบาตากบางเจ้าขายบางในลุงแกตากไว้ทำพันธุ์แกขายแล้วแหละก็เหลือข้าวหนักครับผมบรรยากาศทุ่งนาครับผมทุ่งนาอำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์บรรยากาศทุ่งนาเด้อเนี่ยมากับสาวน้อยหมาวิ่งตามไอ้ตาวิ่งตามเนี่ยไอ้ตัวนี้วิ่งตามลงไปทำไมหิวน้ำดิหิวน้ำดิหิวน้ำกินน้ำครับผมหิวน้ำเป็นไงหิวน้ำวิ่งตามมาเหนื่อยเห็นน้ำวิ่งกินน้ำเลยเป็นไงอ่ะเดี๋ยวพากลับแล้วเฮ้ยอาบน้ำเลยเป็นไงอ่ะวิ่งลงนาข้าวก็เลยนาข้าวที่สวยเลยฮะยังไม่ถึงน่าจะอีก2 อาทิตย์น่าจะเกี่ยวได้แต่น้ำยังเต็มเนาะรถเกี่ยวจะลงได้ไหมเนาะดูหิวน้ำดูมันวิ่งตามมา3 กิโลครับมันร้อน พอยังไปกลับบ้านเอาแล้วกลับบ้านแล้วมาขึ้นมากลับบ้านแล้วเอาแล้วต้องพลอยกลับบ้านแล้วขึ้นมาพอแล้วขึ้นมากลับบ้านไปกลับบ้านไปกลับบ้านพอแล้วไม่ไปแล้วกลับบ้านแล้วเดี๋ยววิ่งตามมาทำไม3-4 กิโลห้อยเลยเป็นไงอ่ะต้องมึงอ่ะมาทำไมปกติไม่เคยตามมาเนี่ยมึงอ่ะตอนนี้ไม่ได้กระดานตามผมตามเร็วตานมาเร็ววิ่งนำไปวิ่งไปกลับบ้านเลยไปวิ่งตามลุงตากข้าวอยู่เนาะตานขัดเที่ยวครับไปแล้ววิ่งแล้วหมาวิ่งตามมาเนี่ยดูดิมันวิ่งตามวิ่งไปแล้วมาทำไมตามมาทำไมไวไม่ไวอยากมาทำไมรีบหอบเลยเมื่อกี้ลงน้ำเลยเมื่อกี้เห็นน้ำอยู่ในนาเนาะนามีน้ำอยู่นางลงไปแช่เลยอ่ะ ไวอีก2 กิโลแมวมึงอ่ะตามมาเลยหอบแน่หอบแล้วหมาวิ่งตามวันนี้หมาวิ่งตามเนาะวันนี้ โอ้ยยังไม่ถึงหรอกอีก2 กิโลไปไหน
ถึงบ้านแล้วเหนื่อยไหมยังไงมึงอ่ะหอบเลย ถึงบ้านแล้วน้องพลอยถึงบ้านแล้วไปแล้วเดินแล้วสบายใจแล้วถึงบ้านแล้วตักไม่ไหวเนอะข้าวเยอะเนาะไปขายได้เท่าไหร่ครับลุง 11 กว่า เศษเท่าไหร่ครับ 60 บ้าง50 บ้าง อ๋อ การราคาไม่เท่ากันเลย ราคาไม่เท่ากันข้าวเหมือนกันราคาไม่เท่ากันบ่ งงเลยเนาะ เกี่ยววันเดียวกันเกี่ยววันเดียวกัน เออ ไม่เหมือนกัน งงเนาะ งง อ่า เดี๋ยว ก็เลยเอามาตากดีกว่า จากดีกว่า ได้ค่าอะไรค่ายุงไหม ครับ จำนำไหมฮะ จะนำใกล้จะนำทุกปีครับ จำนำทุกปีไหม ครับ อ๋อได้ค่าจำนำเนาะค่าส่วนต่างได้ค่าเกี่ยวด้วยเนาะ ราคาเกี่ยวได้ราคาเกี่ยวนิดนึง อ๋อค่าเกี่ยวนิดนึงค่ายุงด้วยลุง ครับค่ายุงจะช่วยได้เยอะอยู่ อ๋อได้เยอะเนาะ ครับ ลุงเลยก็เลยเอามาตากเลยเนาะ ครับ ข้าวเหมือนกันขายราคาต่างกัน ราคาต่างกัน รถคันเดียวกัน เดียวกันงงมากเลย งงลุงงงลุงก็เลยเอามาตากเลย ครับไม่ไหวไม่ไหว รอ20เนาะค่อยไปขาย ครับก่อน ครับกุ้งให้กระต่ายที่บ้านผมก็เยอะเลยนะไม่ไปเอาเต็มสระเลยหลังบ้านนะ เฮ้ยเป็นไร ก็เนี่ยผักบุ้งเนี่ยไม่มีใครไปเอา เนาะ ลุงเอาไปเลี้ยงกระต่ายเนาะ ครับ ลุงมาหาผักบุ้งข้างทางแล้วมาถึงบ้านแล้วหอบแหลกเลยวิ่งตาม4 กิโลมันน่ะยังไงหอบแหลกถึงบ้านแล้วหอบแหลกอันนี้ไปไม่ถึงอันนี้วิ่งตามนู่นไปทุ่งนานู่นน่ะ